Hello everyone สวัสดีครับผมกองทัพพีครับอยากจะบอกรักเพียงเธอจะฝันเพียงเธอให้ฉันทำได้ไหมคาแรคเตอร์ที่เล่นในเรื่องนี้นะครับผมมีตัวละครที่ชื่อว่าคิวสมัยก่อนเป็นเด็กเกเรเนาะเป็นเด็กที่แบบไม่เอาไหนเลยแบบไปชกต่อยคนอื่นแล้วก็มีปมเกี่ยวกับทางเรื่องครอบครัวแต่ว่าพอมาอยู่วันนึงก็มีพี่สาวคนนึงที่มาเปลี่ยนชีวิตเราทำให้เราอยากจะเป็นทนายความอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วก็มาได้มาฝึกงานที่เดียวกับที่นางเอกทำอยู่ครับเพลงนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าตอนแรกอ่ะมันชื่อ Dare for You Dare for You ก็คือแบบตามชื่อละครเลยเนาะ Dare to Love Dare for You ซึ่งพอเปลี่ยนดูไปดูความหมายไปมาไปมาปรึกษาพี่หนึ่งแล้วปรึกษากับทุกคนแล้วก็คือมันเหมาะกับคำว่า Promise You มากกว่าแล้วพี่ก็แต่งตรงนั้นเลยว่าโอเคเอาคำว่า Promise You ซึ่งแปลตรงๆไปว่าผมสัญญาว่าจะอยู่ข้างคุณตลอดไปสัญญาว่าจะดูแลคุณถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนคนนั้นแต่ว่าก็อยากจะดูแลคนคนนี้เห็นเขายิ้มดูแลอย่างนี้ไปตลอดไปครับผมพี่รู้สึกว่ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่พี่ไปเล่นมาแล้วมันเป็นซีนฝนตกเนาะก็จะเป็นซีนแบบโรแมนติกหน่อยแล้วอยู่ดีๆมันก็มีเมโลดี้ในหัวที่แบบมันมีแต่สีชมพูแล้วก็มีสีม่วงสีฟ้าแนวพาสเทลอะไรเงี้ยฮะแล้วพี่นอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนพี่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบคอมมาแล้วก็หยิบไมค์แบบซึ่งเป็นไมค์อย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ไมค์ใหญ่ด้วยเพราะว่าไมค์มันอยู่อีกห้องนึงก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็เอามาอัดแล้วก็ทำเป็นเดโมเสร็จตอนประมาณ6โมงเช้าแล้วก็ตอน7โมงเช้าพี่ไปทำงานต่อไปถ่ายละครต่อพอเสร็จแล้วอันนี้แหละครับตรงเดโมไอ้ตรงนี้ที่ได้มาก็คือเอาไปให้พี่ต้นฟังให้พี่หนึ่งฟังแล้วทุกคนก็บอกว่ามันเข้ากับละครมากเลยเนาะแล้วทุกคนก็บอกพร้อมกันเลยว่ามันได้ยินมันเห็นเหมือนฝนตกแล้วก็เป็นซีนที่โรแมนติกอะไรเงี้ยฮะซึ่งแบบมันตรงกับที่พี่อยากได้มากแล้วก็ทุกอย่างมันออกมาตรงตามที่พี่ได้ยินเสียงในหัวแล้วก็มันออกมาได้ดีกว่าที่พี่คิดไว้เยอะเลยครับก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยนะครับเพลง Promise You นะครับเพลงประกอบละครเรื่อง Dare to Love ให้นักพิพากษาก็อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ทุกคนรักนะครับอยากจะบอกรักเพียงเธอจะฝันเพียงเธอให้ฉันทำได้ไหมอยากจะบอกเธอในวันที่ฝนโปรยปรายว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ Always make you smile จะอบกอดเธอ